พื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้พบกับบ้านใบบุญนะคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการวาดน้องหัวฟูกันค่ะวันนี้น้องหัวฟูนะคะก็จะมีหัวฟูแล้วก็ใส่ชุดเป็นชุดเอี้ยมนะคะสีส้มๆนะคะแล้วก็ใส่หมวกเป็นลายสีส้มเลยค่ะน้องเขาหัวฟูมากเลยนะคะวันนี้นะคะก็จะมาเป็นน้องกับน้องผมอยากสูงนิดนึงค่ะแล้วก็วาดเสร็จแล้วนะคะเราจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นวอลเปเปอร์ก็ได้ในโน้ตบุ๊กของเรานะคะเป็นภาพในเดสก์ท็อปหรือจะทำเป็นปลอกหมอหรือจะเป็นภาพติดแปะในเป็นตัวสติกเกอร์ในเป็นแก้วน้ำก็ได้หรืออะไรก็ได้ค่ะไปชมวิธีการวาดง่ายๆกันเลยค่ะ